ก่อนเพื่อนไปแล้วก่อนแล้วเพื่อนฮัลโหลวะเพื่อนจะมาไงฉันอยู่ไหนอ่ะเพื่อนฉันอยู่ที่โรตัสไปกับพี่กับแม่ฉันอยู่ที่ทะเลแล้วทำอะไรกินมั่งอ่ะทำต้มกินเหรอฉันทำหมูกินครับว่าหมูกินฉันจะไปทำที่บ้านหรือว่าโต๊ะก็อยู่ที่ทะเลนี่อยู่กับเพื่อนเลยเอาบ้านอยู่ไหนนะเพื่อนฉันอ๋ออยู่ที่รถตักอยู่ที่ทะเล